คนไทยไม่ทิ้งกันออมสินรวมใจสู้ภัยน้ำท่วมเงินฝากประจำ99 วันจากธนาคารออมสินทุก 50,000 บาทธนาคารออมสินร่วมสมทบทุนช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วม99 บาทพร้อมให้ดอกเบี้ยสูงถึง 3.65% ต่อปีเงินต้นขยับดอกเบี้ยขยายน้ำใจไม่เคยหายคนไทยช่วยกันเงินฝากประจำ99 วันจากธนาคารออมสินสมทบทุนช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมฝากได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่31 มกราคม 2555ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาสอบถามโทร1115